Cooking วันนี้มีวิธีทำอาหารเช้าหน้าตาน่ารักมาฝากค่ะ น้องๆ หนูๆ สามารถฝึกทำเองได้สบายมาก ไปทำแซนด์วิชเคโลกันค่ะทามายองเนสบนขนมปังสีเขียวนะคะวางผักกาดหอมมะเขือเทศแฮมชีสแล้วก็นำขนมปังอีกแผ่นมาวางประกบค่ะทีนี้ก็ถึงเวลาตกแต่งแล้วค่ะเราจะใช้ขนมปังที่ตัดเป็นวงกลมวางลงไป2ชิ้นเพื่อทำตาต่อด้วยทำตาดำของเคโรด้วยสาหร่ายค่ะตามด้วยปากเติมแก้มให้กับกบของเราด้วยแฮมชีสวงกลมค่ะแค่นี้ก็พร้อมอร่อยกับแซนด์วิชเคโลแล้ว ติดตามเมนูง่ายๆสไตล์เด็กเข้าครัวกับ Kids Cooking นะคะ กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ